สวัสดีครับวันนี้มาตามคำขออีกหนึ่งเพลงนะครับวันนี้จะมาแชร์วิธีการเล่นอูคูลูเล่เพลงเมลเบิร์นนะครับอย่าลืมนะครับเดี๋ยวจะมีทริคเล็กๆน้อยๆท้ายคลิปนี้ด้วยนะครับลองติดตามดูนะจ๊ะมาตั้งสายกันนะครับสายบนสุด G สายที่2 C สายที่3 E และสายล่างสุด A เพลงเมลเบิร์นนะครับจะมีทั้งหมด5คอร์ดนะครับ5คอร์ดวนไปทั้งเพลงเลยนะครับย้ำเลยนะครับว่าวนทั้งเพลงนะครับไปดูกันว่ามีคอร์ดอะไรบ้างนะครับคอร์ดแรก B flat major 7คอร์ดที่2 A7 คอร์ดที่3 D minorคอร์ดที่4 C minor แล้วคอร์ดสุดท้าย F คอร์ด F ผมจะจับแค่นี้นะครับเพื่อที่นิ้วก้อยเราจะได้สามารถเล่นสายล่างเฟสที่5ได้นะครับแบบนี้นะครับแพทเทิร์นการดีดของเพลงนี้จะดีดแบบนี้นะครับลงขึ้นตบขึ้นลงขึ้นตบลงขึ้นตบขึ้นลงขึ้นตบอีกทีนะครับลงขึ้นตบขึ้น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 ลงขึ้นตบลงขึ้นตบรู้คอร์ดแล้วรู้แพทเทิร์นการดีดแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นพร้อมๆกันเลยนะครับฉันจะพาเธอไปที่ไม่ใช่ที่ไหนที่ที่มีแต่เธอและมีแค่รักและมีแค่เราแสงงดงามแบบนี้ฟ้าสีครามอย่างนี้โตขึ้นตอนกลางวันพอตกเย็นนั้นก็มาเต้นรำ Sick in the morning ไม่ต้องรีบนอนเพลินไปด้วยกันก่อนไม่รีบร้อนไงฟังเพลงที่ริมหาดเหยียบเหยียบพื้นทราย Oh I love you so ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดแชร์ให้เพื่อนๆด้วยกันนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามกันมายังไงก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะจ๊ะอย่าเพิ่งทิ้งกันแล้วก็ฝากดูคลิปอื่นๆใน Channel ด้วยนะจ๊ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับใครที่ดีดคล่องแล้วนะครับผมมีวิธีการดีดอีกแบบนึงมานำเสนอนะครับโดยการใช้นิ้ว2นิ้วนี้นะครับในการดีดนะครับเราเอานิ้วโป้งนะครับแทนในจังหวะการดีดลงนิ้วชี้สำหรับดีดขึ้นกับจังหวะเพลงนี้นะครับช้าๆนะครับลงขึ้นตบขึ้นลงขึ้นตบขึ้นลงขึ้นตบขึ้นลงขึ้นตบจะใช้แค่2นิ้วนี้เท่านั้นนะครับฉันจะพาเธอไปที่ไม่ใช่ที่ไหนที่ที่มีแต่เธอและมีแค่รักและมีแค่เรา